แขกรับเชิญด้วยใครเอ่ย เชฟเหรอ ใช่ วันนี้จะมารีวิวสกูชี่ดีนะคุณนะโอ้โห กล้องชั้นเป็นอะไรกันเนี่ย นี่ก็จะเป็นแท็ก ตอน2011ให้ดูลายเส้นก็จะเขียน2011ก็แซนเอ็ก ไม่อะใช้กล้องหน้าแล้วมันจะอย่างนี้มันจะแบบกลับกัน กับด้าน ต่อ นี้ ไปก็จะเป็นปังแผ่นของอะไร ของดิสนีย์มีลิตเติ้ลแท็กด้วย ก็อาจจะมีเสียงรบกวน อย่างเช่น อะไรอ่ะโมวีเอฟเก่งเลย ขอดูหน่อย อันนี้ลายแทงเอ้ยลายเส้นมันถูก ถ่ายในกล้องเลย ขาด ไปเรียนเก่งมาก